FI เห็นแก่ตัวจริงไหมมีคำหลายคำที่คนมักชอบโยนใส่ FI อยู่เสมอครับเช่นคำว่าเห็นแก่ตัวเอาแต่ใจเหมือนกับว่าคนที่ใช้ FI เนี่ยแค่ทำตามความรู้สึกของตัวเองเนาะแต่ถ้าเราไปดูคำอธิบายของคาร์ล ยุงเนี่ยเขาไม่ได้อธิบาย FI แบบนั้นเลยนะยุงเปรียบคนกลุ่มนี้ว่า still waters run deep หรือน้ำนิ่งไหลลึกนั่นเองภายนอกอาจดูเงียบครับแต่ว่าโลกภายในเนี่ยลึกมาก FI มาจากคำว่า introverted บวกกับ feeling งั้นเราต้องแยก2คำนี้ก่อนครับคำว่า introverted ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมเนี่ยจะเข้าใจว่ามันคือการมุ่งไปที่โลกภายในของตัวเองส่วนคำว่า feeling คือการตัดสินคุณค่ามันทำหน้าที่ประเมินว่าสิ่งหนึ่งมีค่าหรือไม่มีค่าครับไม่ใช่ตัดสินด้วยตรรกะนะแต่ตัดสินด้วยคุณค่าทางจิตใจพอรวมกันเป็น introverted feeling เนี่ยมันจึงหมายถึงการตัดสินคุณค่าโดยอิงจากมาตรฐานภายในครับหรือถามง่ายๆว่าสิ่งเนี้ยสอดคล้องกับคุณค่าของฉันไหมและแบบนี้เนี่ยมันคือการเห็นแก่ตัวไหมบางครั้งมันอาจจะดูเหมือนใช่นะถ้าฟังก์ชันมันไม่สมดุล เพราะ FI ไม่ได้พยายามทำตัวให้ถูกใจสังคมครับในบางกรณี FI ที่ไม่สมดุลอาจด้อยค่าความรู้สึกของคนอื่นหรือดูเย็นชาเพื่อปกป้องคุณค่าภายในของตัวเองครับพาจุงเขียนไว้ว่าความรู้สึกแบบนี้อาจทำให้คนคนหนึ่งดูเหมือนไม่แยแสต่อคนอื่นหรือดูเย็นชาทั้งที่จริงๆเนี่ยเขากำลังปกป้องโลกภายในของตัวเองอยู่และในบางครั้งความเชื่อที่ลึกมากนั้นอาจทำให้เขายึดมั่นกับสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องจนพยายามบงการคนอื่นให้ทำตามคุณค่าของตัวเองครับ ยุงยังเตือนว่าพลังของความรู้สึกลึกๆนี้ถ้าไม่สมดุลเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นความยึดมั่นในตัวเองมากเกินไปหรือว่าบงการคนอื่นโดยเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองรู้สึกนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแต่ในอีกด้านหนึ่ง FI พยายามทำสิ่งที่เรียกว่าความซื่อสัตย์ต่อคุณค่าภายในของตัวเองอย่างลึกซึ้งยุงยังอธิบายความลึกของความรู้สึกแบบนี้ไว้ว่า FI มีความเป็นอกเห็นใจที่ลึกมากแม้มันจะไม่ได้ถูกแสดงออกแต่มันสามารถลึกได้จนเหมือนแบกรับความทุกข์ของโลกไว้ภายในเลย และในหลายกรณี FI ก็ยังสามารถเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้อย่างลึกซึ้งด้วยนะแม้เขาจะพูดหรือไม่พูดก็ตามฉะนั้นครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจว่าใครเห็นแก่ตัวแล้วเป็น FI หรือว่าตัดสินว่า FI เนี่ยคือคนเห็นแก่ตัวนะเพราะจริงๆแล้วทุกฟังก์ชันเนี่ยสามารถเห็นแก่ตัวได้หมดเลยถ้ามันทำงานโดยที่ไม่มีความสมดุลนะต่างกันแค่ว่ามันตั้งต้นจากอะไร FI เนี่ยตั้งต้นจากคุณค่าภายในแค่นั้นเองแล้วคุณล่ะครับเคยเจอคนที่ใช้ฟังก์ชัน FI เด่นไหมแล้วคุณมองพวกเขาอย่างไรมาแชร์กันอย่างสุภาพใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ